มีแมว10 ตัวแต่ว่ากินอาหารกระป๋องแค่5 ตัวตัวปลอกคอสีเหลืองชื่อหมูแฮมจะเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกเลยค่ะเดี๋ยวจะใส่จานให้คนละคนละอันเลย เกือบจะถึง4 โมงเย็นเขาก็จะไปเรียกที่หน้าต่างเดี๋ยวสั่งให้บอกว่ามาหิวแล้วจะ4 โมงเย็นแล้ว เมื่อไหร่จะมาให้อาหารกระป๋องสักทีหิวมากแล้วกินแค่5 ตัวอีก5 ตัวก็เฉยไม่กินนะคะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็คงจะเหมือนคนเลยเนาะชอบต่างกันวันนี้นอนเฉยไม่กินเลยสลิดตัวน้อยนี่ไม่กินกับเพื่อนเลยสลิดตัวนี้ไม่กินอาหารกระป๋องกินแต่ปลาทูอย่างเดียวสลิดพ่อกิน